สวัสดีครับมาพบปะกับช่องสติ๊กอีสานบ้านเฮาหากินง่ายๆครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปโดนเติบครับนั่นน่ะบุค่อยได้ลงคลิปเลยครับฝนตกน้ำท่วมทางไปซื้อของก็บ่ได้ครับน่ะเอ้ยหลอกก็ย่ำมาได้น้ำท่วมมุดหาหลอกก็บ่เห็นน้ำท่วมหลายแห่งครับทั้งอุบลนี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิมาแจ้งข่าวหนาๆครับสำหรับตุ่มดังหรือว่าตุ่มสิงของเรานี่นะครับและอีก3 ท่านครับอีก3 ท่านสุดท้ายผมสิเปิดรับคิวงานนะครับบานสำหรับหน้าที่เขามาหน้าที่สนใจเขามาสอบถามผมได้ก็บ่ค่อยได้เรียนเลยครับบ่ได้เปิดอ่านเลยสุ่มเฮ็ดงานอยู่ภาพก็อาจสิบ่ค่อยชัดปานใดเด้อครับเด้อเพราะว่าผมเอาโทรศัพท์ถ่ายครับกล้องก็แบตเบิดบ่ได้ชาร์จไว้ซ้ำตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ30 หลังครับ3 ท่านสุดท้ายครับที่ส่งให้จังไดก็ท่านใดอยากได้ก็รอก่อนนะครับเด้อผมก็ฝ่าวอยู่ครับช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้กรีดยางเลยก็สิได้เฮ็ดแต่ตุ่มนี่นะครับบ่ได้ค่าเพียมเบิดลูก สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาแจ้งข่าวหน้าๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ